ร้านประจำเหมาะอะไรนะ แนวโอ้ย หลายจ็อบนะเราช่วงนี้หลายจ็อบนะมั่วจ็อบสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่อยากให้บุตรหลานทุกท่านเป็นหมอ EP นี้เราจะมาคุยกับคุณหมอจริงๆว่าเป็นหมอต้องทำไงบ้างแล้วชีวิตหลังจากจบมาเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะในอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมีคนพูดว่างานหนักไม่เคยฆ่าใครแต่ช่วงนี้กระแสเยอะมากที่คุณหมอหลายๆท่านเหมือนแบบงานมันหนักจริงๆซึ่งหมอที่มาอยู่กับเราในวันนี้ก่อนอื่นแนะนำตัวครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกท่าน หมอยูครับผม เป็นหมอระบาดวิทยาครับก็ดูโรคระบาด โรคโควิด อุ้ยเมื่อไหร่จะรวยล่ะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่รวย ทำยังไงก็ไม่รวย ได้ทีละบาททีละ แต่ก่อนจะมีคำถามนะครับเสือร้องไห้แนวสนับสนุนโดย Easy Go ครับต่อเลยครับเพื่อน คำว่าระบาดวิทยาเนี่ยก็คือต้องเรียนเหมือนหมอปกติทั่วไปถูกไหมฮะ ปกติทั่วไป 6 ปี ไปใช้ทุน 3 ปี แล้วก็มาเรียนต่อระบาดวิทยาอีก 3 ปี 633อะครับ ใช่ครับ 633 12 ปี 12 ปี ครับโทษนะครับตอนนี้คุณหมออายุเท่าไหร่ครับ 31 ว้าว เรียนจบยังเสี่ยง31นะฮะจบยัง กำลังจะจบเลยฮะ กำลังยังไม่จบ ยังไม่จบด้วย แต่ว่าเดี๋ยวคำกล่าวที่ว่า30เรียนไม่จบนี่เรื่องจริงนะเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปทีละประเด็นขอถามเรื่องระบาดวิทยานิดเดียวฮะเมื่อก่อนตอนเราเด็กๆเราจะไม่ค่อยได้ยินหมอเรียนจบระบาดวิทยามันเริ่มเป็นเทรนด์มากเดี๋ยวนี้ระบาดวิทยา ต้องขอบคุณโควิดเลยครับ โควิดทำให้คนรู้จักหมอระบาดวิทยามากขึ้นรู้ว่า อ๋อ หมอระบาดคือคนที่ไปสอบสวนโรคนะ ไปดูว่าสาเหตุคืออะไร แล้วเอามาเป็นมาตรการ แล้วก็บอกว่าเราต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไร ซึ่งจริงๆมันมีอยู่แล้วแต่แค่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยถูกพูดถึงเยอะ ใช่ แต่ตั้งแต่มีโควิดทำให้หมอเรื่องระบาดวิทยาถูกพูดถึงเยอะขึ้นอย่ามองแค่โควิดนะถ้าเป็นหวัดใหญ่ปกติก็เป็นระบาดวิทยา ช่วงที่แบบมีไข้เลือดออกใช่ไหมหมูจำได้ข่าวหมูหวัดนกก็เป็นระบาดวิทยาหมด ถ้าเอาแบบน่ากลัวก็ซาเมอร์ ใช่ อะไรอย่างเงี้ย อันนั้น ที่ ก็ เปอร์เซ็น คือ ต์ ลงไปสอบสวนโรคใส่ชุดอวกาศลงไปเป็นคนแรก ๆ ไปดูว่าเกิดจากอะไรเป็นนักสืบแต่นักสืบเกี่ยวกับโรค เหมือนเราเป็นโคนันแห่งวงการแพทย์ การแพทย์ใช่แล้วก็เก็บข้อมูลมาวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็บอกออกเป็นนโยบายว่ารัฐบาลควรจะทำอะไรไม่ควรทำอะไร เข้าใจละ เอาเรื่องเรียนก่อน เริ่มต้นเราต้องเรียนสายวิทย์ก่อนใช่ป่ะครับ ควรจะวิทย์เพราะว่าเนื้อหาในการสอบเข้าหมอเนี่ยมันค่อนข้างมีเนื้อหาหมอเยอะควรจะวิทย์เคยเห็นคนที่ไม่วิทย์อยู่แต่เขาก็ต้องสู้ชีวิตพอสมควรเพราะเขาต้องอ่านหนังสือเกี่ยวกับวิทย์มา3 ปีทั้งที่เขาไม่ได้เรียนเพราะเนื้อหาในการสอบหมอเนี่ยมันจะต้องใช้ ชีวะฟิสิกส์เคมีคณิตอังกฤษเป็นหลัก อะไรที่ทำให้เราจู่ๆแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเรียนหมอเรียนแพทย์อะไรอย่างเงี้ยครับ ๆน่าจะเป็นเจเนเรชันผมประมาณเกือบ 80% เลยเนี่ยคนที่มาเรียนก็ไม่ได้อยากมาเรียน ชีวิตมัธยมเราเรียนได้ระดับหนึ่งสูงสุดในสายอาชีพก็ต้องเป็นหมอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เรียนให้เยอะก่อนเราเรียนให้เต็มที่ไปก่อนแล้วเราสอบได้อะไรเราก็ไปแต่พอดีว่าที่บ้านผมเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลหมดพ่อเป็นเภสัชแม่เป็นพยาบาลพี่สาวเป็นหมอพี่สาวเป็นเภสัชอีกคนผมก็ไปทางอื่นไม่ได้ไง เพราะว่าแต่อย่างนี้คุณพ่อคุณแม่แนะนำบ้านหมอบ้านหมอ เขาไม่เชิงแนะนำเขาพาไปโรงพยาบาลอยู่ทุกวัน อ่า เราก็อยู่แต่อย่างนั้นเนี่ยเราก็อยู่แต่อย่างนั้น เราเห็นผ่านตา รื่อยๆ อาชีพหมอมันสามารถหล่อหลอมจากครอบครัวได้เพราะว่าบ้านไหนที่เป็นหมอบ้านนั้นเขาก็จะเป็นหมออยู่บ้านเดียวอะ แต่มันก็ได้เปรียบป่ะสมมติเอางี้คุณเป็นนักดนตรีอ่ะแล้วคุณมีลูกอ่ะแล้วคุณไปเล่นคอนเสิร์ตคุณเพลงเพลงลูกอ่ะลูกก็เจอดนตรีทุกวันอ่ะมันก็มีสิทธิ์ที่มันจะซึมซับไงแต่อย่างนี้ก็เข้าใจเพราะว่าบ้านเขาอย่างเงี้ยบ้านคืออยู่โรงพยาบาลหมด ไปไหนไม่ได้ พ่อ เล แม่ ย โรงพยาบาลนี่ ผ ก็ ไป พ่อแม่ ทางอื่น พ่อแม่นี่ก็อยู่โรงพยาบาลเหมือนกัน โรงพยาบาลอะไรครับ พ่อเป็นอะไรนะ พ่อเป็นหมอครับ พันโรงไม่ ส่งอะไรมาวะ พ่อเป็นพันโรงแม่เป็นอะไรไม่มียุคเราเหมือนกันคนเรียนเก่งส่วนมากก็จะเป็นหมอวิศวะมันเหมือนมันโดนผลักไปเรื่อยๆอ่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็นแหละ ยังเป็น เดี๋ยว แห นี้ ละ เป็นอยู่ไหมลองพิมพ์มาบอกนะ ยังเป็นอยู่ไหมมันเหมือนกับว่าบางทีเราไม่ได้เลือกด้วยซ้ำแต่มันเก่งอ่ะแล้ว สกิล เออ เซ็ต มัน มัน ก็ ได้ เอาแล้วก็เอาไปสอบอ่ะ ทางเลือกทางเนี้ยคนที่ไม่เก่งอ่ะเขาเลือกไม่ได้มันเหมือนเป็นทางเลือกพิเศษเฉพาะคนที่เก่งเท่านั้น ผมอยากให้เขาเจอทางเลือกให้เยอะที่สุดก่อนดีกว่าคุยกับคนให้เยอะที่สุดคุยกับวิชาชีพนี้บ้างคุยกับวิชาชีพนี้บ้างดู YouTube ช่องนี้บ้างดู YouTube ช่องนี้บ้างเพื่อที่จะได้สำรวจตัวเองว่าใช่จริงๆหรือเปล่า แต่สุดท้ายจะเป็นหมอก็ต้องเก่งเรียนเก่งถูกไหม ถูก อ่ะตอนนั้นเรียนจบแล้วไปเข้ามหาลัยยังไงครับ มันเป็นรับตรงต้องไปสอบของแต่ละมหาลัยแต่ละที่ของผมก็จะเป็นทุนของเขตนครชัยบุรีนครราชสีมาชัยภูมิสุรินทร์บุรีรัมย์เป็นทุนให้จังหวัดละ10 คนเขาก็จะเอาท็อป 10 ของในจังหวัดนั้นน่ะเข้าไปเรียน แล้วก็เพื่อที่จะจบกลับมาเพื่อที่จะทำงานในจังหวัด พอเข้าปุ๊บไปเรียนที่ไหนอ่ะ โครงการเนี่ยก็จะมีหลายมหาลัยเขารับผิดชอบ ถ้าอย่างของศูนย์โคราชเนี่ยก็จะเป็นมหิดลรับผิดชอบ แต่ว่าอันนี้ของผมมันจะเป็นคล้ายๆกับมาจากต่างจังหวัดครับเขาเรียก CPERT ย่อมาจากอะไรครับ ช่วยเปิดหน่อยแล้วกัน ได้ครับเดี๋ยวตัวนี้ขึ้นให้เรียบร้อย แต่ว่าประเด็นก็คือเขาจะเอาคนในต่างจังหวัดเนี่ยมาเรียนแล้วเพื่อที่จะได้กลับไปใช้ทุนที่เดิมที่บ้านเกิดเขาเพื่อที่จะรักษาคนให้อยู่
ต่างจังหวัดให้มากที่สุด หมอทุกคนที่เรียนถ้าของรัฐบาลนะครับต้องใช้ทุนทุกคนปะ ถ้าของรัฐบาลต้องใช้ทุนทุก อันนี้เคยได้ยินมาเพราะว่าเหมือนแบบการที่จะสร้างหมอขึ้นมาคนหนึงอ่ะมันไม่ใช่ว่าแค่จ่ายค่าเทอมมันมีเงินอีกส่วนหนึ่งที่ทางรัฐบาลอุดหนุนเข้ามา เยอะด้วย รวมถึงค่าของการเสียโอกาสที่เขาปั้นคนได้แค่เท่านี้ ทำนองนั้น ถ้าเป็นทุนของแต่ละตำบลเขาเรียก ODOT ODOT เนี่ยต้องใช้ทุน 12 ปี ก็คือใช้กันจนแก่จนเฒ่าไปเลย อันนี้คือมาตรฐานเหรอครับ ใช่ครับ ถ้าเป็น ODOT ก็คือเป็นหมอจากชนบทจริงๆเลยไม่ใช่จากตัวจังหวัดนะจากอำเภอเลยอะต้องใช้ทุนนานหน่อยเพราะว่าเขาจะให้เงินเรียน แล้วก็มีค่าเทอมฟรี ให้เงินเดือนด้วย มีค่ากินค่าอยู่ค่าอะไรเงี้ย เป็นอันเนี้ยครับ ของผมใช้ทุน 3 ปีเป็นอินเทอร์น1 ปีอินเทอร์นที่เขาเพิ่งลาออกกันนะอินเทอร์น1 ปี ดี แล้วก็เป็นแพทย์ใช้ทุนอีก 2 ปี อย่างนี้หลายๆคนก็จะพูดคำว่าหมอเรียน6 ปี 7 ปี สรุปสเต็ปที่ 1 ก่อนหมอเรียนกี่ปี 6 ปีแรก อันนี้คือหมอทุกคนทุกสาขาอาชีพหมอฟันหมอศัลยกรรมอะไรคือเรียนเหมือนกัน 6 ปีแรกป่ะครับ หมอฟันตัดออกต้องเป็นหมอคนหมอฟันเขาคือหมอคน ทันตแพทย์แยกไป เฉพาะในทันตแพทย์แยกไป หมอคนเนี่ยก็ 6 ปีทันตแพทย์เขาก็ 6 ปีแต่ว่าคนละส่วน ปี 1 เจออะไรบ้างครับ ปี 1 เรียนเหมือนม4ม5ม6เรียนแคลคูลัสฟิสิกส์เรียนพื้นฐานการ ย้ำอีก ทั้งหมด รอบไหม ใหม่ ล่ะฮะ ใช่ เป็นหมอทำไมต้องเรียนแคลคูลัสอ่ะ ผมก็สงสัยอยู่ แล้วผมก็ตกด้วย แล้วหมอเกือบทุกคนตกหมดเพราะว่ารวมกับพวกหัวกะทิในกรุงเทพพวกที่มาจากต่างจังหวัดก็จะแบบสู้เขาไม่ค่อยได้ หมอคนที่ต้องเรียน 6 ปีเหมือนกันหมดเลยอ่ะต้องเรียนแคลคูลัสหมดทุกอันทุกคณะหรอทุกที่ ใช่ครับ ทำไมอ่ะ ผมก็สงสัยอยู่ เคยมีเพื่อนๆหมอคุยกันไหม ตอนนั้นมันคงไม่ได้แบบตั้งคำถามว่ากูเรียนทำไมแต่ว่ามันต้องเขาเป็นหลักสูตรที่คิดมาแล้วว่าเราต้องมีไอ้นี้เราถึงจะผ่านอะไรเงี้ย ใครที่เป็นผู้เข้าใจหรือมีส่วนเกี่ยวข้องพิมพ์มาบอกทีนะ เราอาจจะตกเราอาจจะไม่รู้จ ใช่ ริง ใช่อาจจะได้ใช้นะ ๆ แต่ว่า เราไม่รู้ เรา เราไม่เข้าใจ ได้ใช้ไหมครับ ไม่เลย อ่า ไม่เลย โอเค ไได้ใช้ มันเอาไว้หาพื้นที่ใต้กราฟอ่ะ ทุกวินาทีที่ผ่านไปเราจะเสียอะไรไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้ใช้ อันนี้คือปี 1 ปี ก่อน หนึ่งปีหนึ่ง ก็คือเรียนของม .4 ม .5 ม .6 เหมือนเรียนใหม่หมดเลย แต่แค่จริง ๆ เราเรียนมาแล้วแหละแต่ว่าในระดับที่ยากขึ้นในระดับของอุดมศึกษา แล้วได้เรียนที่เริ่มจับเป็นหมออย่างปี 1 ปีที่ 2 จะเริ่มเป็นหมอ เชิญเลยครับ มันคนที่จบวิชาชีพอื่นมาเป็นปริญญาตรีวิชาชีพอื่นมา ถ้ามาสอบหมอจะไม่ต้องเรียนปีแรก จะเรียนแค่ปี 2 ขึ้นไปก็คือเรียน 5 ปี อ๋อสมมติจบตรีมาใบหนึ่งแล้ว ใช่ตีมาใบหนึ่งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสาขาอะไรก็ตาม ใช่ไม่ต้องเรียนตัวปีแรก เริ่มที่การเป็นหมอเลยก็คือไปลงที่อาจารย์ใหญ่ได้เลย ปี 2 ครับ ปี 2 เข้าไปก็จะผ่าตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย เราต้องรู้ทุกเสี้ยวอนูของมนุษย์ เพื่อที่จะได้รู้ว่าอ๋อตรงนี้มันทำงานยังไง ตรงนี้มันลักษณะเป็นยังไง ทุกคนต้องไปผ่านศัลยกรรมต้องเคยเข้าไปช่วยในฟิลผ่าตัดต้องช่วยได้ต้องทำเป็นและต้องรู้ ซึ่งมันเป็นพื้นฐานว่าเราจะเข้าใจร่างกายมนุษย์เราต้องเห็นของจริง ยากไหมครับสำหรับเราในตอนนั้น มันคืองานท่องจำเป็นภาพว่าอ๋ออันนี้อยู่ตรงนี้อันนี้อยู่ตรงนี้ หมายถึงตอนเห็นอาจารย์ใหญ่อะครับ ใช่ครับ เรา ส่วนตัวนะผมไม่รู้สึกอะไร เพราะว่าเขาจะค่อยๆ ให้เริ่มทีละนิดจากมือจากอะไรมันก็จะเริ่มแบบไม่ค่อยน่ากลัวแล้วค่อยไปหัวไปตาไปอะไรอย่างเงี้ย หัวนี่คือส่วนที่ยากที่สุด หนึ่งด้วยยากที่สุดเพราะว่ามันต้องไปเข้าไปถึงในสมองไปเรียนต่าง จะได้ยินเรื่องสตอรี่ว่าเรียนมาพอเริ่มเป็นจับเจออาจารย์ใหญ่ บางคนเลิกเรียนมีคนเลิกเยอะไหม ๆ รุ่นผมไม่มีเลย ม รุ่นผมไม่มีเลย อาจจะเป็นเจเนอเรชันด้วยมั้งว่าอ๋อมันเป็นสิ่งที่ต้องเจอเขาก็จะกลัวหน่อย2-3 สัปดาห์แรกเริ่มกลัวแต่ว่าสักพักหนึ่งเพื่อนทำได้เราก็ต้องทำได้แล้วทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย อันนี้ประสบการณ์ตรงครับ ผมเคยจะสอบหมอ แต่ผมไปฝึกงานที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ แล้วเจอเลือดคือเป็นเคสที่คนไข้ขาหักแล้วก็ถูกแทงออกมาอย่างนี้ แล้วรู้เลยว่าอ๋อกูเป็นหมอไม่ได้ ไม่เอาดีกว่า คือไปยืนดูแล้วแบบโอ้โห แล้วคุณเดินออกเลย อันนั้นเอ็กซ์ตรีมไปหน่อยเอ็กซ์ตรีมไปหน่อยจริงๆเขาจะ6 ปีเขาจะค่อยๆหล่อหลอมเราว่าเจอชิ้นเนื้อที่ไม่มีเลือดก่อน เจอเลือดค่อยๆเจอเลือดปี 4 ปี 5 ปี 6 เจอทีละนิดทีละนิด มีกุศโลบายในการสอน พอเรียนร่างกายเสร็จปุ๊บก็จะไปเรียนเรื่องที่ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ดูพวกแบบว่าในการทำงานของในอวัยวะต่างๆ ก็จะเป็นกลไกเขาเรียกฟิสิโอเป็นกลไกเรียนกลไกอีกสักครึ่งปีเรียนฟาร์มาโคอีกสักครึ่งปีก็ครบ3 ปีพอดี ฟาร์มาโคคือยาย า อ่า เรียนเกี่ยวกับยา เรียนเรื่องยาด้วย ใช่ก็จะเรียนใน3 ปีแรกเขาเรียก pre clinic pre clinic คือก่อนเข้าไปเจอคลินิก3 ปีเนี่ยเป็นช่วงแบบปรับพื้นฐานช่วงแบบให้เรารู้พื้นฐานทั้งหมดของร่างกายที่จะต้องใช้ในโรงพยาบาลแล้วไปเจอคนไข้จริงตอนปี 4 ไม่สิเจอคนไข้แล้วเหรอ เจอแบบนักศึกษาแพทย์นะเคยไปโรงเรียนแพทย์ที่เขามีนักศึกษาแพทย์แบบใส่กาวยาวๆแล้วก็เดิน ตามนี้ป่ะฮะ ใช่ lecture ไม่ทำอะไรเดินดู อธิบายตรงนี้หน่อยฮะปี 4 ที่บอกว่าเริ่มไปอ่ะมันยังไง เขาจะมีโรงพยาบาลที่
เฉพาะกับตัวมหาลัยอยู่แล้ว กลุ่มที่มาจากจังหวัดนี้จะไปโรงพยาบาลนี้ กลุ่มที่มาจากจังหวัดนี้จะไปอีกโรงพยาบาล ของเราไปที่ไหนฮะ ของผมก็เป็นนครชัยบุรีใช่ไหมครับเป็นเขต 9 ก็จะมาจากตัวศูนย์มหาราชนครราชสีมาไป3 ปีสุดท้ายที่มหาราชอันนี้คือของซีเพิร์ดแต่ว่าของโรงเรียนแพทย์ทั่วไปเขาก็จะเข้าไป6 ปีอยู่ในโรงเรียนแพทย์เลยเขาก็จะเรียนกันในโรงเรียนแพทย์อย่างรามาศิริราชวชิระ เพราะโรงเรียนเขาก็จะมีโรงพยาบาลอยู่แล้ว ใช่เขามี เขาก็อยู่ในโรงพยาบาล เขา เขา อยู่ ไปเลยในโรงเรียนเขาไปเลย พอปี4อ่ะที่บอกว่าเริ่มไปทำอ่ะเราทำอะไรเกี่ยวกับที่มันเป็นอาชีพเขายังคือเป็นหมอจริงๆยังทำอะไรบ้างฮะ ถ้าอยู่ในวอร์ดอายุรกรรมจะมีคนไข้ที่นอนโรงพยาบาลอยู่ข้างในโรงพยาบาลต้องดูแลต้องได้รับการดูแลโดยหมอที่แล้วก็อาจจะได้ยาได้อะไรทางช่องทางเส้นเลือดดำพวกปี4เนี่ยก็ต้องรู้มีเคสประจำตัวของตัวเองมีสัก5 เคส 10 เคสต่อวันหนึ่งเราก็จะตื่นเช้าไปดูเพื่อให้ตอนอาจารย์มาราว7 โมงจะต้องมีเคสเราต้องรู้เคสตัวเองเราต้องรู้จักเคสตัวเองเคสนี้เป็นใครมาจากไหนบ้านอยู่ไหนโรคอะไรโรคประจำตัวแล้วก็ป่วยมาด้วยอะไรวางแผนการรักษาอะไรเนี่ยครับเราก็จะไปดูแต่เช้าเลยถ้าเคสเยอะก็จะตี 5:30ไปถ้าเคสน้อยหน่อยก็6:30แป๊บเดียวดูถ้าเริ่มเก่งหลังๆปี4หลังๆเริ่มเก่งเราก็จะแบบตื่นสายหน่อยไปแล้วว่าดูให้ทันทำไงก็ได้ถ้าอาจารย์มา7 โมงเราต้อง เสร็จแล้ว ใช่เราต้องเสร็จแล้วแต่ก่อนอาจารย์มาก็ต้องมีพี่อินเทอร์นพี่เอ็กเทิร์นปี5ใน1 สายเนี่ยเขาก็จะมีปี5ปี4เอ็กเทิร์นคือปี6แล้วก็มีอินเทอร์นคือจบมาใช้ทุน1 ปีแล้วก็มีอาจารย์หรือก่อนจะมีอาจารย์ถ้าเขาเป็นโรงเรียนแพทย์ที่สอนเรสซิเดนต์ด้วยเขาก็จะมีเรสซิเดนต์อยู่ในสายซึ่งสายนั้นเดินทีก็จะเดินกันเป็นขบวนปี4ก็ต้องรู้เคสก่อนก็ต้องเอาเพื่อมาเล่าให้ปี5หรือเอ็กเทิร์นฟังแล้วก็ถามไถ่แล้วเรียนรู้กันไปว่าเคสนี้ได้อันนี้มาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วอาจารย์ก็จะคุยกับเรสซิเดนต์หรือว่าคุยกับอินเทอร์นเคสนี้จะทำยังไงเขาเพื่อที่จะสอนคนที่ต้องใช้จริงก่อนแต่ว่าปี4ปี5ก็คือตามดูถ้าโรงเรียนแพทย์ที่ศูนย์กลางเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยให้ปี4ปี5ทำอะไรหัตถการกับคนไข้อะไรเงี้ยก็จะยังได้ทำน้อยแต่ว่าถ้าในอยู่ต่างจังหวัดแบบพวกผมเนี่ยผมก็จะได้ทำตั้งแต่ปี4เลยเพราะว่ามันไม่มีคนทำก็จะ เลื่อนขั้นออโต้ ใช่เลื่อนขั้นออโต้ ทำที่ว่านี่คือรวมถึงแบบเริ่มฉีด ใช่ ยาเริ่มให้น้ำ หัต เก ถ ลือ การ นะ ทุกอย่างเลยเจาะเลือดหรือว่าเจาะน้ำไขสันหลังเจาะปอด แล้วไอ้ตอนที่เราได้โรคระบาดวิทยาเนี่ยมันมาอย่างไงครับ ต้องจบแพทย์ทั่วไปก่อนแพทย์ทั่วไปจบเสร็จปุ๊บจะยังทำอะไรไม่ได้ด้วยนะครับไปทำงานตามโรงพยาบาลก็ไม่ได้เขาเรียกว่าต้องมีใบเพิ่มพูนทักษะตัวนี้คือตัวปัญหาที่เขาลาออกกันคือไปเพิ่มพูนทักษะตอนที่จบ6 ปีแล้วไปใช้ทุนเขาเรียกอินเทอร์นตรงนี้เนี่ยก็จะไปในโรงพยาบาลที่ห่างไกลซึ่งโรงพยาบาลนั้นจะค่อนข้างคนไข้แบบล้นมีคนไข้รอตรวจผู้ป่วยนอก 200-300 คนไข้ในอีกวอร์ดละ 30-40 คนไอ้นี่คือเป็นโรงพยาบาลที่หมอค่อนข้างน้อยเขาก็จะเอาแพทย์อินเทอร์นไปฝึกที่นู่นต้องฝึกให้ได้ก่อน1 ปีถึงจะมีใบเขาเรียกว่าใบเพิ่มพูนทักษะเพื่อที่จะเอาไปทำงานที่อื่น แสดงว่าคนที่เรียนมหาลัยรัฐบาลที่อยู่ในกรุงเทพที่เขามีโรงพยาบาลเอง พอจบปี 6 ที่ได้ยินเพื่อนๆหลายคนเขาบอกว่าเขาต้องไปอยู่ที่บ้านโป่งไปอยู่ที่นู่นที่นี่ก็คืออาการไป นั่นอีกระบบหนึ่งอันนี้คือระบบของ CPIRT ระบบส่วนกลางอีกระบบคือกสพทเขาจะเป็นระบบที่สอบเข้ากับส่วนกลาง ตอนสอบไปเอนทรานซ์ไปอะไรตามปกติ แต่ว่าตอนเรียนจบเนี่ยเขาจะต้องไปรวมกันอยู่ที่ Impact เมืองทองธานีเพื่อจับฉลาก มีระบบนี้ด้วยเหรอ มีจับฉลากคือจังหวัดที่คนอยากอยู่มันจะค่อนข้างเต็มไปทุกคนอยากอยู่ลาดลีทุกคนอยากอยู่ใกล้ๆกรุงเทพรับ4 คนคนสมัคร20ก็ต้องจับฉลากใช่ก็ต้องจับฉลากก็จะไปรวมกันอยู่ที่ Impact ไม่ได้ดูคอนเสิร์ตเนาะอันนี้คือไปจับฉลาก คนเยอะมากเลยแต่ว่าไม่ดูคอนเสิร์ต ไปจับ ทุกคนเครียดหมดเลยเพราะชะตาชีวิตตัวเองอยู่ที่ลูกบอล เพราะจับได้ตรงไหนต้องไปที่นั่น ใช่ อย่างน้อยคือ1 ปี 3 ปี 3 ปีนี่แหละเพราะว่าตอนนั้นน่ะเพื่อนผมที่เป็นหมอเนี่ยผมจะได้ยินเรื่องนี้บ่อยมากว่าเขาต้องไปกระจายกันตามที่ต่างๆว่าเขาไปใช้ที่นี่เขาอยู่ที่นี่แล้วแต่ดวงที่บางโรงพยาบาลเขาจะมีรีเควสต์ว่าเขาอยากได้หมอประมาณนี้โรงพยาบาลเขาขาดเนี่ยแล้วก็มีที่อย่างเงี้ยมีไหม เขาจะจัดสรรกันแต่ว่าส่วนใหญ่จัดสรรไม่ได้เพราะคนจะรีเควสไปตามโรงพยาบาลที่ใหญ่ๆดีๆเนี่ยค่อนข้างเย ใก อะ ล้ๆเยอะๆ ใช่ ใช่ไหม อืม สุดท้ายก็เกิดการจับฉลาก ใช่ แต่ฝั่งนี้ก็จะอยู่ที่ศูนย์ตัวเองก็มีแบบ อันนี้ไม่ต้องจับฉลากไปเป็นกรรมการดูเขาจับฉลากไปดูเขาเครียดเราไปเป็นกรรม ซึ่ง การ แนวโน้มก็คือนอกจากว่า6 ปีที่ปกติมีคนคุมปกติอยู่ที่จุฬาสมมติอยู่ที่ไหนก็ตามมีคนคุมคุณจับแล้วคุณไปอยู่ที่ต่างจังหวัดที่ไหนไม่รู้ แล้วคุณต้องไปเริ่มอินเทอร์น ไปรับผิดชอบชีวิตคนด้วยตัวเอง นั่นคือความหนักแล้วมันก็เลยอาจจะเป็นความหนักที่ทำให้ไม่รู้นะความเห็นส่วนตัวก็คือโควิดมัน3 ปีเนาะคนที่จบหมอปีนี้เนี่ยคือคนที่โควิด3 ปีที่ไม่ได้เจอคนไข้เลยเนื่องจากเขาไม่มีเลขประกอบวิชาชีพทางมหาลัยหรือทางศูนย์ฝึกเนี่ยก็จะค่อนข้างโปรเทคเขาไม่ให้เขาไปเจอเชื้อโรคอยู่ในวอร์ดก็แทบอาจจะไม่ได้เจอคนไข้ไม่ได้เจอความหนักหน่วงที่ควรจะได้รับการสั่งสมมาตั้งแต่ปี4ปี5ปี6พอมาเจอของจริงตอนอินเทอร์น
รับไม่ได้ ชีวิตจากเรียนปี 4 ปี 5 ปี 6 ที่อยู่โรงพยาบาลเริ่มช่วยงานเนี่ยพอย้ายไปอินเทอร์หนักขึ้นเยอะไหม บางโรงพยาบาลหนักบางโรงพยาบาลเบา ถ้าโรงพยาบาลที่มี resident เราจะเบา เพราะว่าการตัดสินใจจะขึ้นไปถึง resident ก็คือคนที่เรียนแพทย์ประจำบ้านศัลยกรรมอายุรกรรมเด็กกระดูกอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลที่ไม่มีใครคุมกลางหัวเลย อันนี้เนี่ยเหงื่อโง่ไหลบ่อย อย่างเช่น ระบบของโรงพยาบาลเนี่ยมันจะมีสตาฟอาวุโสก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้มาดูน้องดูเลย เราก็รับผิดชอบแล้วก็แบบเราเทคริสเองเราทำทุกอย่างเราคล้ายๆกับว่าเราผชนชะตากรรมเอง มันก็อาจจะทำให้โรงพยาบาลที่ไปตรงนั้นเนี่ยคนไม่ค่อยอยากไป แต่ถ้าโรงพยาบาลดีหน่อยมีสตาฟเทคแคร์คอยมาดูแลตลอดอันนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลที่คนอยากไปหลังๆมาประมาณ 3-4 ปีเขาก็จะค่อนข้างพัฒนาขึ้นเพราะว่าได้รับฟีดแบ็กบ่อยว่าไม่มาดูคนไข้มีปัญหาอินเทอร์ต้องดูแลด้วยตัวเองนั่นเป็นความหนักของอินเทอร์ที่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าสมมติไม่ได้รับการขัดเกลามาตอนปี 4 ปี 5 ปี 6 พอมาเจอหนักปุ๊บก็จะแบบทำไมชีวิตฉันต้องมานอนอดนอน คำอดนอนอดขนาดไหน อินเทอร์เนี่ยมันจะเป็นหมอคนหนึ่งอยู่ประจำ1วอร์ดคำว่าวอร์ดคือหอผู้ป่วยจะมีประมาณสัก 30-40 คนทุกคืนจะต้องมีคนเฝ้าวอร์ดนับเวรเป็น30 วันก็คือ1คืนก็คือตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 8 โมงเช้า4 โมงเย็น ถึง 8 โมงเช้าก็คือการอยู่วอร์ดหนึ่งครั้งใช่หนึ่งครั้งของหมอแต่คนละนิยามกับคำว่ากะของพยาบาลเขาจะดู 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนแล้วเขาจะหมดกะแล้วเขาจะมาอีกทีเที่ยงคืนจนถึง 8 โมงเช้าแต่ของหมอเนี่ยก็คือ 4 โมงไปจนถึง 8 โมงเช้าเหมือนประมาณถ้าเปรียบเทียบคือประมาณ2กะอะใช่ ไหมมันคือ2กะมันคือ16 ชั่วโมง2กะแต่ว่าตอนเช้าต้องทำงานต่อนี่แหละ8 โมงเช้าเราต้องทำงานต่อถึง 4 โมงเย็นอีกวันถัดไปทำอะไรเราเป็นราชการเราในเวลาราชการเราก็ต้องมาทำงานแล้วนอนตอนไหนครับ ไม่ทำอะไรไม่เข้าใจอธิบายก่อนอย่างเข้าใจแล้วว่า 4 โมงเย็นถึง 8 โมงเช้าคือเฝ้าวอร์ดดูอาการคนไข้อัปเดตตรวจโรคแต่แล้ว 8 โมงทำอะไรต่อ8 โมงคือรูทีนชีวิตประจำวันคือตอนกลางคืนเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงการรักษาจะแค่ดูความคงที่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมถ้ามีก็จัดการรักษาแบบฉุกเฉินให้มันคงที่ไปจนถึงเช้าเพื่อให้เจ้าของไข้เขามาดูต่อแต่ตอนกลางคืนเป็นคนที่ไม่ใช่เจ้าของไข้มาแบบมาเฝ้าเหมือนเราเป็นหมอเวรนี่ถูกไหมมาเฝ้าภาพรวมใช่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแก้ปัญหาเฉพาะหน้า8 โมงก็คือเรามาเริ่มดูเคสเราใช่เป็นเคสของเจ้าของไข้คนเดิมเป็นมีสตาฟดูแลมีเรสซิเดนต์มีอินเทอร์มีทุกคนดูแลก็จะได้รับการดูแลตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นอันนี้ยังวันเดียวกันอยู่ไหมครับจะนับวันเดียวหรือวันถัดไปก็ได้เพราะมันคือ 8 โมงเช้าหมายถึงว่าตั้งแต่16 ชั่วโมงเนี่ยเราวิ่งนาฬิกาไปแล้วเรามาบวกอีกเราเริ่ม 8 โมงเช้าเราเริ่ม 8 โมงเช้าก่อนนะพอจบ 4 โมงเย็นปุ๊บคนที่ไม่ได้เวรกระจายตัวโอเคแต่คุณมีเวรที่อยู่เวรอยู่ต่อจนถึง 8 โมงเช้าก็คือนอกรอบ24 ชั่วโมงใช่ครับจบอีก 4 โมงเย็นอีกวันหนึ่งให้ได้เพราะว่าเราเป็นราชการที่ดีนี่เดี๋ยวนะ อันนี้คือทุกวันเลยเหรอครับครับก็จันทร์ถึงศุกร์ไงเสาร์อาทิตย์ก็จะให้เวรดูแต่ก็ต้องแบ่งเวรกันไงอย่างปกติค่าเฉลี่ยต้องโดนเวรกี่ครั้งเดือนนึงรวมแล้วเนี่ยถ้าเป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่รับการฝึกอินเทอร์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเกิน15 เวรเฉลี่ยถึง10-20ไหม18โอเคนั่นก็โหดมากๆแล้วนะครับเพราะว่าคุณกำลังพูดถึงสมมุติ30 วันต่อเดือนนั่นแปลว่าคุณต้องอยู่เฝ้าประมาณ18 วันจากนี้ใช่จะมีเวลาให้คุณออกไปเที่ยวไม่ต้องเที่ยวนอนดีกว่านอน12 วันเท่านั้นอันนี้คือโรงพยาบาลที่หนักจริงๆนะแบบคือแบบภาษาหมอเขาจะเรียกว่าเย็นแล้วถ้าเป็นเบาหน่อยถ้าเบาหน่อยก็จะประมาณ10 เวร10 เวรก็หนักอยู่ดีก็หนักอยู่ดีแต่มันไม่ใช่แค่เวรวอร์ดห้องฉุกเฉินก็ต้องการคนแต่ละวอร์ดก็จะต้องส่งคนไปวนที่รวมกันที่ห้องฉุกเฉินแต่ละเดือนก็จะมีเวรห้องฉุกเฉินอีกเขาจะไม่นับเป็น4 โมงเย็นถึง 8 โมงเช้าเขาจะนับกะเหมือนกับพยาบาลแต่นี่อีกกี่คิวฮะแล้วแต่โรงพยาบาลแต่ห้องฉุกเฉินต้องมีคนอยู่24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นก็เอาหมอมาช่วยกันวนอยู่ในห้องฉุกเฉินเนี่ยเพราะฉะนั้นหมอทั่วไปหมอ general practice ที่เพิ่งจบไปเนี่ยจะถูกกองรวมกันอยู่ที่ ER สตาฟจะไม่ค่อยมาช่วยอยู่เท่าไหร่ฉุกเฉินกี่ครั้งเฉลี่ยแล้วคุณเฉลี่ยมาหน่อยผมนับให้ม้าดูไว้นะตอนเด็กๆอยากให้ผมไปเรียนหมอม้าดูไว้6แสดงว่าคุณเจอ4 โมงเย็นถึง8 โมงเช้า10 เวร10 กว่าเวรแล้วคุณเจออีกสัก6 เวรที่เป็น4 โมงถึงเที่ยงคืนหรือเที่ยงคืนถึง8 โมงเช้าแล้วก็ต้องทำงานต่อนะเพราะว่าเราเป็นราชการที่ดีทำงานต่อเข้าใจแล้วคือตรงนี้แล้วที่จะไปเรียนเฉพาะทางแล้วจะอ่านหนังสือตำรายังไงกันเลยอันนี้เนี่ยแล้วแต่ความสามารถคนถ้าเขาอยากไปเรียนเฉพาะทางศัลยกรรมเขาก็จะไปอยู่ในตอนไปวนศัลยกรรมเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้เยอะหน่อยถามพี่เยอะหน่อยแล้วก็ใช้ประสบการณ์ในการไปสอบแสดงว่าระหว่างนั้นที่ไปอยู่วอร์ดต่างๆเนี่ยคุณไปโฟกัสวอร์ดที่คุณเริ่มอยากไปทำต่อแล้วเพราะจบ3 ปีคุณต้องไปเรียนต่อเฉพาะทางใช่แปลว่าคุณควรจะไปแปะตรงนั้นไว้หรือคุณไปศึกษาโรงพยาบาลศูนย์เนี่ยก็จะแค่ปีเดียวจะหนักปีแรกปีเดียวส่วนปีที่
2 ปีที่ 3 ไปอยู่โรงพยาบาลชุมชน ก็จะแบบชิวๆเวรเดือนละ10 เวรดูทั้ง ER ดูทั้งวอร์ด อ๋อโอเค ปีหนึ่งโหดสุด ปีหนึ่ง สอง โหดสุ ปี ด สาม เลย เบาลง ปี2ปี3เบาลงเงินเยอะขึ้นด้วย แล้วที่เข้าเวรยาวๆอ่ะ16 ชั่วโมงบางทีบวกอีก 8 ชั่วโมงเงี้ยได้นอนบ้างไหมครับ มันจำเป็นต้องหาเวลานอนกันเอง ต้องหาเวลานอนกันเองหมายความว่าตอนหลัง4 โมงเย็นน่ะจะมีอาจารย์มาดูคนไข้ตอน2 ทุ่มถ้าก่อน2 ทุ่มเราดูคนไข้เรียบร้อยหมดแล้วขอเบอร์พี่พยาบาลว่าผมขออนุญาตไปนี่2 ทุ่มเดี๋ยวออกมาอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่มีอะไรฉุกเฉินเขาก็จะไม่ตาม ถ้า2 ทุ่มดูเสร็จ4 ทุ่ม4 ทุ่มไปจนถึง8 โมงเช้าไม่มีอะไรทุกอย่างดูเคลียร์หมดแล้ว เราก็จะเข้าไปงีบไม่มีอะไรเขา น ก็ อน ไม่ ครั้งละกี่ชั่วโมงครับ อุ๊ยผมเป็นคนดวงสบายผมนอนแซ่บ ก็ทีละ3-4 ชั่วโมงสบาย ใช่นอนแซ่บหมายความว่าหลังเที่ยงคืนไม่เคยโดนปลุกเลยก็บ่อย อ๋อ นอนแซ่บนอนอร่อย กินข้าวเหรอ เรากินตามมีตามเกิดไม่ใช่ เราก็จะสลับกันกิน ก่อน2 ทุ่มที่จะมีสตาฟมาดูเนี่ยเราก็ต้องกินข้าวให้เสร็จเราก็ต้องแบ่งกันว่าอันนี้เราทำเสร็จแล้วเราไปกิน หรือไม่ส่วนใหญ่พยาบาลเขาจะจัดเขาเรียกปาร์ตี้ย่อม อุ๊ย วันนี้ไม่มีเคสอะไรเลย ดีใจจังปาร์ตี้แล้ว ๆผมพูดให้มันดูดีแต่ว่าเขากินข้าวกันปกติเขาก็ตั้งวงกินข้าวเขาเรียกหมอมากินมาเราก็ไปกินกับเขาแต่ไม่มีการพักว่าพัก1 ชั่วโมงนี้ไปกิน เราแค่หาเวลากินเอาเองกินให้เร็วที่สุดส่วนใหญ่ผมก็จะกิน5 นาที10 นาทีผมก็กินเสร็จแล้ว ซึ่งแน่นอนนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพหมอที่ต้องการกินที่รวดเร็ว หรือจะอาชีพอื่นที่ยุ่งวุ่นวายเนี่ยถ้าอยากได้อะไรอร่อย 5 นาที 10 นาที ผมมีตัวช่วยนิดนึงได้ไหม ซึ่งตรงนี้แม้ว่าคุณมี 5 นาทีก็สามารถกินอาหารอร่อยๆได้ บิ๊กขอตัวช่วยนิดนึงนี่ อันนี้คือข้าวกล่องทองนะครับ Easy Go Go Selection เมนูออกมาใหม่คือข้าวต้มยำทะเลผัดแห้งนี่เปรี้ยวเค็มเผ็ดเข้มข้นหอมกลิ่นเครื่องต้มยำอีกกล่องหนึ่งนะครับ ข้าวปลาหมึกผัดไข่เค็มนะครับ หอมกลิ่นไข่เค็ม รสชาติเค็มนำหวานตามเข้าใจแล้วว่าทำไมเป็นข้าวกล่องทอง เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นมื้ออร่อยระดับพรีเมียมนะฮะ ใช้วัตถุดิบจากทะเล แล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสด้วย ซึ่งกล่องทองนี้นะครับราคาไม่ได้แพงเท่าทองแน่นอนนะครับ เฮ้ คื ย อราคาแค่ 69 บาท หาซื้อได้ที่ร้าน7 e เ e ่ e ทุกสาขาเลย ในต้มยำเนี่ยจะมีหอยนะหอยแมงภู่ปลาหมึก กุ้ง ข้าวผัดต้มยำทะเลเนี่ยมันอูมามิมากเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าไม่ใส่ผงชูรสอร่อย น่าจะส่วนหนึ่งเพราะว่ามีหอยด้วย แล้วเครื่องมาเยอะนะ เครื่องมาเยอะ ส่วนปลาหมึกผัดไข่เค็มอร่อยครับ อันเนี้ยถือเป็นข้าวกล่องออกกองได้ ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีอาชีพเป็นไหนที่แบบต้องเร่งกันนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ฝากไว้ในใจด้วยข้าวกล่องทอง 69 บาทเท่านั้น ระหว่างกินถามต่อ การวอร์ดหรือการไปอยู่ไอ้พวกเวรหมอจริงๆห้อง ER ถือว่าโหดสุดไหม โหดที่สุดแทบจะไม่ได้นอนส่วนใหญ่คนที่อยู่วอร์ดจะมีโอกาสเยอะกว่าที่จะได้นอน แต่ว่าคนที่อยู่ห้องฉุกเฉินเนี่ยเขาก็จะมาตลอดไข้หวัดก็จะมาท้องหลวงก็จะมาอะไรก็จะมาหา อะไรก็มาหมด เราต้องตรวจตอนนั้นดูตอนนั้น ใช่ มิน่าที่เป็นเหตุผลที่ทำงานแค่8 ชั่วโมงป่ะ ใช่ครับ ใช่ไหมเพราะมันเป็นการทำงานแบบตลอดเวลา เคยอยู่เวรเดือนหนึ่งมากสุดกี่วันครับ ผมเคยนับได้ ฮะ ไอ้8 โมงเช้า 25ไม่แต่มันมีอีกเวรหนึ่งก็คือเวรตรวจถึง2 ทุ่มเวรตรวจ4 โมงเย็นถึง2 ทุ่มเป็นตรวจผู้ป่วยนอกอันนั้นก็คือถึง2 ทุ่มแล้วก็จะมีฉุกเฉินใช่ไหมครับมีวอร์ดมีตรวจเขาเรียกว่า OPD บานเย็นบานเช้าแล้วแต่สามอันนี้รวมแล้วประมาณสัก25 วันเวลาแนปเอาแนป 25 วันที่ต้องเข้าเนี่ยแสดงว่ามีแค่ 5 วันที่ได้นอนแบบปกติบ้าง ที่เหลือเนี่ยไอ้25 วันเนี้ยเหมือนเป็นกะที่ต้องทำประมาณ24 ชั่วโมงเนี่ยต้องอยู่โรงพยาบาลตลอดถูกไหมครับใน25 วัน ก็จะมีบางครั้งมีวอร์ดต่อวอร์ดก็จะยาวไปตั้งแต่8 โมง12 24 36 48 50 56ก็มีเห็นมีเพื่อนบางคนก็เคยมี72ก็มีไปแต่ว่าอันนั้นคือเป็นวอร์ดที่มีโอกาสได้นอนเยอะเขาก็จะกล้ารับ แสดงว่าเคยทำงาน1 ครั้งเริ่มวันเนี่ยยาวที่สุดจนออกงานเนี่ยคือ50 กว่าชั่วโมงเลยครับ ใช่แต่ว่าผมก็จะเว้นตัวเองไว้หน่อยว่าขอให้ได้นอนสักนิดนึงแล้วค่อยไปต่ออีก50 กว่าชั่วโมง อันเนี้ยครับมันเป็นวิธีสากลไหมครับแบบประเทศอื่นเขาเป็น สากลประเทศไทย อ๋อไทยสากล คุณไม่เคยเหรอมวยไทยสากลไงมวยไทยสากลสมัครเล่นอ่ะเอาต่อไปคืออีก2 ปีก็คือการใช้ทุนแล้ว2 ปีมันจะเป็นยังไงบ้างชีวิต มันจะสบายขึ้นครับโรงพยาบาลที่จะไปเนี่ยมันจะเป็นโรงพยาบาลที่ขนาดเล็กกว่ามากโรงพยาบาลทั่วไปจะประมาณ100 กว่าเตียงบวกๆโรงพยาบาลที่จะไปใหม่เนี่ยก็จะ30 เตียงบ้าง60 เตียงบ้าง100 เตียงบ้าง อันนี้คุณหมอไม่ติดเลือกไหม จัดการกันเองได้ในอินเทอร์รุ่นนั้นน่ะถ้าจัดการกันเองได้ก็จัดการกันเองถ้าจัดการกันเองไม่ได้ก็จับฉลาก แล้วเป็นยังไงบ้างจากตอนแรกอินเทอร์1 ปีโอ้โห800 เตียงพอไป30 เตียง ชีวิตเปลี่ยนจากเดิมเนี่ยประมาณสัก18 เวรนะ
ถึง 20 อันนี้ก็จะเหลือแค่10 เวร10 เวรชีวิตมันจะง่ายขึ้นแหละเริ่มมีเวลาอ่านหนังสือเริ่มมีเวลาออกกำลังกายเริ่มมีเวลาดูกับครอบครัว แป๊บนึงนะฮะแต่ที่บอกว่าหลวมขึ้นก็คือ8 โมงเช้าเลิก 4 โมงเย็นแต่เจออีกอย่างนี้อีกแค่10 ครั้ง ใช่อันนั้นรวมแล้ว เนี่ยหลวมแล้วเพราะชินแล้ว ชินแล้ว มีไหมที่คนไปครับไปใช้ทุน2 ปีแล้วหนักอีก มีเพราะเขาเลือกโรงพยาบาลที่ใกล้หน่อย หรือว่าโรงพยาบาลที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะหน่อยเขาจะต้องไปโรงพยาบาลใหญ่หน่อย ก็ยังแบบเดิมแต่ไปเจออีก2 ปี ใช่แต่ว่าก็จะเบาลงหน่อยเพราะว่าเขาไม่ต้องอยู่ในฐานะเขาเรียกว่าฝึกหัดแล้ว มีอินเทอร์คนอื่นมาช่วยหน่อย เขาก็จะเป็นรุ่นพี่แหละ โอเค ฟังมาทั้งหมดแล้วชีวิตตั้งแต่6 ปีบวก3 ปีเนี่ยมันหนักเหมือนกันหมอทุกคนประเทศไทยต้องโดนอย่างนี้ไหม หมอประเทศไทยถ้าอยู่ในรัฐต้องโดนแบบนี้ บางคนเรียนเอกชนชีวิตเขาจะเป็นยังไง ถ้าเขายังอยากจะเข้ามาอยู่ในรัฐเขาก็จะต้องเข้ามาในโรงพยาบาลที่รับเขาจะเข้ามาเป็นพนักงานราชการก่อน แล้วก็ค่อยรอบรรจุหรืออะไรประมาณนี้ ถ้าเขาเรียนมหาลัยเอกชนเนี่ยเขาก็จะเรียน6 ปีมาขอฝึกมาขอบรรจุ ใช่ เพื่อจะได้เป็นหมอเหมือนกัน ใช่ เพื่อจะได้ใบอะไรนะฮะ ใบเพิ่มพูนทักษะ ใครเป็นคนออกใบเพิ่มพูนทักษะให้ โรงพยาบาลที่เปิดรับ หมายความว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลนั้นๆก็จะเป็นคนบอกว่าคนที่ผ่านไม่ผ่าน จริงๆ ตัวใบอนุญาตมันจะออกมาจากแพทยสภา แต่ว่าเขาจะให้โรงพยาบาลเป็นคนออกแล้วก็แพทยสภาแบบว่าอันนี้ valid นะอันนี้แบบใช้งานได้ อันนี้ได้นะอันนี้ได้นะ ก็มีการสอบปกติอีกรอบหนึ่งนี้หรือเปล่าฮะหรือว่า ไม่มีสอบ แต่แค่บอกว่าอันนี้ผ่านไม่ผ่าน แล้วที่เรียนเฉพาะทางมันจะเริ่มยังไงฮะตรงนี้ มันจะเริ่มจากว่าเราจะเลือกทางก่อนว่าเราจะไปทางไหน ถ้าคนที่อยากไปเรียนในสาขาที่ไปเรียนตั้งแต่ปีแรกได้เขาก็จะไปเลยศัลยกรรมหรือสาขาขาดแคลนเนี่ยเขาจะอนุญาตให้ไม่ต้องใช้3 ปีใช้ปีเดียวแล้วไปเรียนได้เลย โอเค ซึ่งอย่างเงี้ยพอไปเรียนสันเงี้ยถือว่าพาสทุน2 ปีนั้นไปเลยปะ ใช่ ก็พาสทุนไม่ต้องใช้ทุนละไม่ต้องไปอยู่เฝ้าใช้ทุน ก็จะประหยัดเวลามาได้อีกหน่อยนึง แต่คุณต้องไปนั่งเรียนเพื่อจะเป็นหมอเพื่อมาช่วยงานในอนาคต แต่ศัลยกรรมเรียน4 ปีนะ ก็เรียนอีก4 ปี หมอที่ตอนจบมันมีอะไรบ้างครับมีสัน4 ปีมีอะไรอีกมี หมอกระดูกก็4หมออายุรกรรม3หมอตา3หมอหูคอจมูก3หมอระบาดอย่างผมก็3หมอครอบครัวก็3 หมอครอบครัวทำอะไรครับ Family Medicine มันจะดังมากในต่างประเทศ คือเขาจะดูแลครอบครัวหนึ่งเป็นองค์รวม ดูเรื่องสิ่งแวดล้อม ดูเรื่องสังคมเศรษฐกิจ ทุกปัจจัยมันส่งผลกับสุขภาพ เขาจะดูว่าปัจจัยอะไร Family ใช่ Family ให้ครบทั้งองค์รวม ของฝรั่งเขาทำได้ เพราะว่าเขาดูแค่หมอ1 คนเขาจะดูแค่ไม่กี่ร้อย แต่ของเราหมอ1 คนดู 2,000 แสด ตอง น ว่า นี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 ต่อจำนวนประชากรเงี้ย ใช่ครับ อย่างในกรุงเทพเนี่ย1 ต่อ 500ถ้าไปอีสานบนๆหน่อยก็จะ1 ต่อ 2-3 พันมันก็แล้วแต่ละที่มันขาดแคลนไม่เหมือนกัน แล้วหมอสายไหนเรียนเยอะที่สุดครับ ศัลยกรรมสมองกับศัลยกรรมหัวใจ กี่ปี 5 ปี ปริมาณก็คือขาดแคลนด้วยงาน มันก็เลยโหลดขนาดแบบนั้น แล้วคุณหมอคิดว่ามันควรจะแก้อะไรยังไงดีครับ ก็อาจจะต้องช่วยกันอยู่ในพื้นที่เนี่ยถ้าสมมติว่าช่วยกันได้ก็อะไรที่ไม่จำเป็นไม่ต้องมาโรงพยาบาลก็อาจจะดูแลเองได้ หาข้อมูลเองก่อน หรือว่าอันที่ไม่หนักหนาสาหัสก็เก็บไว้รอมาเจอหมอ 8 โมงเลยช่วยโรงพยาบาลห่างไกลได้พอสมควร เราเห็นแล้วว่ามันมีด้านที่แบบเหนื่อยมีความยากในการเรียน ด้านที่มันดีบ้างดีกว่า จริงๆอาชีพหมอก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่หลายๆคนบอกว่าเป็นรายได้ดีพอสมควร หมวดไหนครับที่เขาแย่งเงินเรียนแล้วแบบรายได้มันค่อนข้างดี แล้วก็มีหมวดไหนบ้างที่แบบได้เงินน้อยจริงๆอะไรเงี้ยลองไล่เรียงให้ฟังได้ไหมครับ ผมขอแยกเป็น2 ประเด็นเนาะเป็นเรื่องด้านดีกับด้านเงินเดือนแล้วกันมันอาจจะแยกกันเพราะว่าเงินเดือนจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ด้านดีด้านดีก่อนด้านดีเนี่ยผมมองว่าเงินเดือนเป็นหนึ่งในด้านดีก็คือคนที่เรียนจบปริญญาตรีมาเนี่ยหาน้อยคนมากที่จะเงินเดือนประมาณ 7-8 หมื่นไม่นับเงินเดือนนะจบปริญญาตรีปุ๊บได้เงิน 7-8 หมื่นหายากแล้วก็โดยเฉพาะงานสมัยนี้ที่แบบไม่ได้หากันง่ายๆโดยทั่วไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณจบใหม่เลยนะฮะจะอยู่ที่ประมาณ 80,000 ถึง100,000 ว้าว อันนี้แค่ อันนี้รวมเงินเดือนละ อ๋อ รวมเงินเดือนละถ้าไม่รวมเงินเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 60,000 โรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนครับ แต่โรงพยาบาลรัฐครับโรงพยาบาลรัฐเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 60,000 รวมเงินเดือนอีกประมาณ 2-3 หมื่นก็ประมาณเลนจ์อยู่ที่ประมาณ8 ถึงแสนแล้วแต่ความขยันอย่างตอนผมเวร25 เวรผมก็ขึ้นไปถึงเกือบ120,000แต่อย่าทำเลยอย่าทำเลย แต่โรงพยาบาลรัฐที่พูดถึงเนี่ยคือทั้งประเทศนะราคาเดียวกันป่ะฮะ คนราคาด้วยเพราะว่าอย่างโรงพยาบาลที่เขาเหนื่อยๆหน่อยเวลาเขาขายเวรกันเขาจะขายแพงขึ้น แล้วอย่างโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยดีกว่าเยอะไหมครับ ดีกว่าเยอะมากเมื่อกี้ผมบอกว่า8 ชั่วโมงเนี่ย800เนาะโรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพเนี่ยชั่วโมงละ500ถ้าอยู่เวร8 ชั่วโมงก็คือ 85 4,000 ใช่ครับ โดดแบบ แต่ต้องเป็นหมอที่โตๆหน่อยป่ะ แล้วแต่โรงพยาบาลหมอเฉพาะทางเนี่ยเขาก็จะอยู่เรทขึ้นไปอีกเป็นชั่วโมงละ700 800ชั่วโมงละ1,000แล้วแต่โรงพยาบาลแต่ว่าหมอทั่วไปเลยเนี่ยที่จบกลับมามีแค่วุฒิ GP General Practice เป็นหมอทั่วไปเลยเนี่ยอยู่ที่ชั่วโมงละ500
ว้าว ซึ่งก็ถือว่าสูง ถือว่าม าก สูงแพทย์ในทางไหนครับที่แบบจะเงินเดือนสูงสุดๆเลยเพราะเมื่อกี้เราพูดถึงสมองที่ผ่าตัดยากเกี่ยวไหมครับว่าจะได้เงินเยอะ ประสบการณ์ส่วนตัวคือหมอศัลยกรรมจะเงินเดือนสูงสุด เพราะว่าผ่าแต่ละครั้งในโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็จะค่อนข้างได้เงินส่วนถึงแม้โรงพยาบาลรัฐก็จะได้เงินเพิ่ม เพราะว่าเป็นแบบค่าความเสี่ยงค่า เหมือนเขาจะให้ค่าต่อเคสถูกไหมฮะ ใช่ต่อเคสจนสุดไหมฮะ ดีครับ ให้ทายได้ไหม ระบาดวิทยา ถูกครับ จริงๆเราไม่ค่อยมีเวรไม่ค่อยมี ไม่มีจ็อบ ไม่มีจ็อบ ไม่มีงานผ่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไร สมมติไปตรวจโรคคุณไปโคนันไป แต่คุณไม่ได้มีนี่ ผมไปสอบสวนโรค500เคสผมไม่ได้เบอร์เคสนะผมก็แค่ได้แล้วว่าโอเคเราควบคุมโรคของหมู่บ้านนี้ได้ ไม่มีรีวอร์ดไม่มีอะไร เหมือนเป็นงานประจำ ใช่หมอที่อยากทำเงินเยอะๆหน่อยก็จะไปดูว่ายิ่งทำเยอะยิ่งได้เยอะมันก็จะเป็นในแนวนั้น หรือจะไปอยู่ต้องไปอยู่เวรเพิ่มเอา ใช่ ถูกไหมฮะไปอยู่วอร์ดไปอยู่อะไร ถ้าเปรียบเทียบเงินเดือนของหมอโรงพยาบาลรัฐบาลกับเอกชน มันมีตัวเลขค่ากลางที่ต่างกันอยู่ไหมครับ โดยเฉลี่ยนะครับที่ผมเคยเจอก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-8 หมื่นของโรงพยาบาลรัฐแล้วก็ถ้าเป็นเอกชนก็คือ150,000ขั้นต่ำ แต่อย่าลืมนะ คุณทำงานเหมือนกับคนประมาณ 3 คนในคนเดียวกัน อาจจะนอนน้อย เข้า หน่ เว อย รแบบโอ้ยโหดเลยนะ คือหมอมันจะมี2สายเนาะมีสายคลินิเชียนก็คือสูสันเม็ดเด็กศัลยกรรมกระดูกทั้งหลายแหล่กับสายหมอ preventive ก็คือสายพวกผมนี่แหละสายแบบพวกหมอป้องกันโรคระบาดป้องกันการเจ็บป่วยของการประกอบอาชีพป้อง กิน กัน อาหารที่ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ เป็นอีกสายหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้ แต่ว่ามันมีคือนอกจากจะไปอยู่ในโรงพยาบาลหนักๆมันจะมีหมอที่อยู่กับส่วนกลางหมอที่ดูเรื่องวิชาการดูข้อมูล Data Science เป็นอีกโลกที่คนค่อนข้างไม่ค่อยรู้ว่ามันมีหมอที่ไปทำสิ่งเหล่านี้ได้เขาเรียกหมอสาย preventive หมอสายป้องกันการเกิดโรคเพื่อที่จะทำให้งานของคนในโรงพยาบาลเนี่ยน้อยลง รักษาน้อยเน้นป้องกันเอา เน้นป้องกัน ก็จะมีหมอพวกนี้ที่มันเงินน้อยคนก็เลยไม่ค่อยรู้เป็นหมอ สมมุติคนที่อยู่ในระบบอินเทอร์น่ะแล้วหลุดออกจากระบบไปก่อนคือไม่ทำแล้วอ่ะมันจะเกิดขึ้นอะไรกับเขา ถ้าเขาไม่ได้ใบ ห เพิ่มพูนทักษะขึ้นอยู่กับว่าโรงพยาบาลที่รับเขาอ่ะจะซีเรียสแค่ไหน ซึ่งถ้าส่วนใหญ่โรงพยาบาลถ้าจะทำตามกฎหมายต้องมีใบเพิ่มพูนทักษะแต่ถ้าเขาไม่มีเขายังจ้างอยู่เขาก็ต้องรับความเสี่ยงว่าโรงพยาบาลนั้นน่ะจ้างหมอที่ไม่มีใบเพิ่มพูนทักษะนะคุณผิดกฎหมายนะ แต่ผมต้องใช้ทุน 2 ปีแต่ผมไม่เอาแล้วผมเลิกทำมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ถ้าเป็น o d o t ใช้ทุนผมจำตัวเลขไม่ได้น่าจะประมาณ2 ล้านถ้าเป็น c p e r ใช้ทุน 400,000 อ๋อก็แต่ก็จะมีตัวเลขนี้ ใช่ ที่สามารถคุณจ่ายเพื่อให้มันจบได้ ใช่ ส่วนตัวมีเพื่อนที่เป็นหมอเยอะ อ่า บางคนพอไปอินเทอร์หรือไปใช้ทุนที่ต่างจังหวัด บางคนตอนแรกก็บ่นว่าเหนื่อยก่อน แต่พอทำไปทำมาอินติดใจจังหวัดนั้นๆ อยากอยู่กับพยาบาลอยากไปทำไปช่วยคนอะไรเงี้ย กลับมาที่ข้อดีของหมอ นั่นเป็นอีกหนึ่งข้อดี ข้อดีของหมอก็คือมันมีในสังคมอ่ะได้รับการยอมรับ เป็นที่รักของคนในจังหวัดนั้นๆ ใช่นั่นเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้คนรู้สึกชื่นชอบในหน้าที่การงานนี้ว่าแบบว่าเราได้ช่วยคนนะ เรามีประโยชน์เรามีตัวตน เราอยู่ในสังคมนี้เรามีคนแบบเอาของมาฝากมีคนเอาทุเรียนมาให้ แบบนี้เลย มีคนเอาเงาะเอาอะไรมาให้อะไรเงี้ย เพราะมีเพื่อนที่เป็นหมอเคยบอกไว้เหมือนกันว่า คนเป็นหมอแล้วจะให้แบบเป็นที่รักของคนต่างจังหวัดอ่ะไม่ใช่แค่ว่าคุณเก่งอย่างเดียวนะ คุณต้องมีแบบเนี่ยการควบคุมอารมณ์ การเข้าใจการจัดการ EQ คนรอบข้างทั้งคนที่ทำงานด้วยทั้งผู้ป่วย คิดภาพง่ายๆ ที่คุณเห็นตามละครว่าแบบว่าเดินออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วแบบว่าคุณพ่อคุณปลอดภัยดีนะครับอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้สอนกันในห้องเรียนใช่ไหมครับแต่เป็นเรื่องที่คุณต้องศึกษาเองเพราะไม่ใช่ว่าคุณเดินออกมาพ่อตายแล้วก็เดินไป ไม่ได้ นั่นก็ไม่ได้ก็โหดไป ก็ไม่ใช่ว่าอารมณ์ร้อนด้วย คนไข้ก็ป่วยมาอารมณ์ร้อนต่อยกับคนไข้ก็ไม่ได้ คุณหมอก็ต้องใจเย็นหน่อย ส่วนคนฝั่งคนไข้ญาติผู้ป่วยก็ต้องเห็นใจคุณหมอเพราะคุณหมอก็ไม่ต่างจากคนทำร้านก๋วยเตี๋ยวขายดี ที่คุณลวกก๋วยเตี๋ยว300 ชามอยู่วอร์ด เหนื่อย มันคนเข้ามาตลอดอะแล้วคุณก็คาดหวังมาแบบรุนแรงความคาดหวังรุนแรงเพราะทุกคนเจ็บป่วยมา อันนี้ผมอยากให้เข้าใจทั้งสองฝ่ายแล้วกัน คุณหมอก็ต้องมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับและทีนี้ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าและที่เรียน 6 ปีเนี่ยครับถ้าคนที่อยากไปเป็นจิตแพทย์เนี่ยต้องมาเรียนอย่างนี้ไหมฮะ แท็กเดียวกันเลย แต่ว่าจิตแพทย์เนี่ยเป็นสาขาขาดแคลนใช้ทุนปีเดียวไปเรียนได้ เหมือนกันก็คืออินเทอร์ปุ๊บไปเลย ใช่ครับ นี่คุณตอนเราเรียนจบเนี่ยถ้าเราเข้ามหาลัยคืออายุเท่าไหร่18ป่ะ ใช่มา 18 ถูกไหมคุณเรียนหมอเนี่ยคุณจบ 6 ปีเนี่ยคุณ 24 ละใช้ทุนอีก 3 ปี 27 สมมติผมเป็นหมอสันแล้วกัน ผมเจอไปถึง 31 32 แต่เรียนจบปุ๊บต้องใช้ทุนอีกนะ ใช้ทุนไม่ใช่ประเด็นส่วนใหญ่เข้าไปเรียนต่อกัน นี่นะ สัญญกรรมก็จะมีสัญญกรรมทรวงอกสัญญกรรมช่องท้อง สัญญกรรมตับสัญญกรรม ลงลึกอี ล ก งลึกไปเรื่อย เช่นอาจจะ 32 ใช้ทุนอีกปีนึงพอ33 ผมจะเรียนศัลยกรรมทรวงอก ผมโดนอีกกี่ปี ๆทรวงอกเนี่ยเขาจะไปตั้งแต่แรก
5 ปี โอเค แต่อย่างถ้าศัลยกรรมเนี่ยถ้าสมมติจะไปเรียนศัลยกรรมเส้นเลือดก็ไปเรียนอีก 2 ปี เส้นเลือดก็มีลงไปลึกอีกเป็นปี อันไหนที่ยาวสุดฮะของศัลยกรรมที่แบบพอจบ ตลอดชีวิต สมมติผมเป็นศัลยกรรมก่อน32 ใช้ทุน 33 เรียนศัลยกรรมเส้นเลือดต่อ ก็อีก 2 ปี 35ละต้องใช้ทุนไหม คงไม่สนแล้วแหละว่าจะใช้ทุนไหม ช่างแม่งกูไม่รู้แล้ว แล้วส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยสนใจแล้วแหละเพราะว่าเขาหาที่สเตเบิลของตัวเองได้แล้วเขาอยากจะเรียนเพื่อที่จะทำประโยชน์ให้กับโรงพยาบาล ก็จะเรียนต่อไปเรื่อยๆ บางคนนะครับเขาก็จะเรียนเพื่อทำให้งานตัวเองน้อยลง อย่างสมมติผมไปเรียนอายุรกรรม ผมก็จะไม่ต้องดูศัลยกรรม ไม่ต้องดูคนคลอด เพื่อที่จะทำให้งานตัวเองสโคปมากขึ้น งานน้อยลงเวรน้อยลง เงินเดือนอาจจะลดหน่อยนึงแต่งานน้อยคุณภาพชีวิตดีขึ้นเขาก็ไป เป็นอีกหนึ่งทางที่ทำให้หมอทั่วไปขาดแคลน อ๋อ นอกจากออกจากระบบแล้วก็จะมีไปเรียนต่ออีกซะเยอะทำให้คนที่อยู่เป็นหมอทั่วไปอยู่ตามโรงพยาบาลเนี่ย มันน้อยลง น้อยลง มันเป็นไปได้ไหมที่อยากจะให้มีหมอเยอะๆเพื่อทำใช้งานเร็วขึ้น แต่พอมาฟังเสร็จโอ้โหปี 4เขาก็ใส่กันแล้วอะเขาก็ลงไปทำงานแล้วอะทีนี้เข้าใจแล้วว่าการจับงานอะมันเร็วแล้วแหละกว้างรับหมอกว้างกว่านี้เยอะกว่านี้ได้ไหม ตอนนี้ก็เหมือนพยายามจะรับหมอที่จบต่างประเทศมา แต่ต้องมาสอบใบประกอบของเราให้ผ่าน เพื่อจะได้มีคุณภาพเพียงพอที่จะมารักษาก็มี เพิ่มเด็กรับได้ไหมจาก ขึ้นกับศักยภาพของแต่ละโรงพยาบาล ถ้าคนเยอะเนี่ยสมมุติว่าในโรงเรียนแพทย์มี 10 เตียง มีนักศึกษาแพทย์วอร์ดนั้นอยู่ 10 คนเขาดูกันคนละเตียง ถ้ามี 20 คนมันก็จะเป็นเขาจะได้ดูน้อย 2 คนเตียง ใช่ เคส มัน จะ ก็ น้ จะ อย แปลว่ายิ่งเยอะมันอยากเยอะ แต่ก็ไม่ได้ว่าจะทำได้ แล้วถ้าคุณเยอะคนฝั่งนี้ คุณต้องเยอะคนดูแลเขาด้วย ถูกหนึ่งเยอะคนดูแลแล้วก็คนไข้ต้องมีให้เขาได้ฝึก เพื่อที่จะเขามีคุณภาพเพียงพอในการออกไปเผชิญโลกกว้างต้องมีคุณภาพด้วยเขากังวลเรื่องนี้เหมือนกันแพทยสภาเขาก็จะกังวลว่าถ้าเราเพิ่มกรอบเพิ่มปริมาณคนเนี่ยมันก็จะคุณภาพมันก็จะดรอปลง มันอาจจะทำให้มีผลกับประชากร เพราะถ้าคุณไปเพิ่มตรงนั้นแปลว่าคุณก็เพิ่มความเสี่ยงของหมอฝึกใหม่ ใช่ ไปจับประชาชนเยอะขึ้น ใช่ อาชีพนี้หาแฟนยากไหมครับหมอ ไม่ยากเลย เฮ้ย อันนี้เป็นอีกข้อดีอีกระดับหนึ่งในการเป็นหมอโรงพยาบาลรัฐที่แบบมันก็จะมีคนรู้จักเยอะพอสมควรแล้วมันก็จะมีโอกาสได้เจอคนอยู่พอสมควรแต่ที่ผมบอกว่าเจอง่ายเนี่ยส่วนใหญ่เจอในโรงพยาบาล ครับผม คือเราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็อยู่ของเราแหละ เราก็ตั้งเต็นท์อยู่เนี่ยแหละ แล้วก็มีคนผ่านเข้ามา ผมไม่ค่อยเห็นเขามีความสัมพันธ์กับคนไข้นะส่วนใหญ่จะเป็น หมอพยาบาล เพื่อนร่วมงาน ชอบนะ พอคุยเรื่องนี้หมอแววตาดูมีความสุขดี เรื่องไม่เครียด นะอันนี้ยิ้มแย้มนะ แต่ประสบการณ์ที่โตมาได้ข่าวว่าพยาบาลจี๊ด มันคือโรงพยาบาล มันไม่ใช่โรงหมอโรง พยาบาลเป็นใหญ่ เป็นใหญ่ คือเขาคนทำงานหลัก เขาคนทำงานหลักเขาเป็นเสมือนแบบสิ่งที่เราต้องเชิดชูไว้ คนเฝ้าบ้าน ใหั ตัวจริง ทุกออเดอร์ที่เราสั่งทุกตัวหนังสือที่เราเขียนเขาเอาไปทำต่อ คือหมอเนี่ยมีหน้าที่แค่แบบเซ็นให้มันเป็นไปตามหลักวิชาการ แต่คนปฏิบัติก็คือเขา พยาบาลคือผู้คุมกฎ เขาเป็นผู้ดูแลจัดการจริงๆ แล้วเขาอยู่ตลอดหมอเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อย เดี๋ยวเรื่องพยาบาลก็น่าสนใจแนะแนวน่าจะมีสักตอนหนึงเนาะแนะแนวสักตอนหนึ่ง แหมมีเรื่องหนึ่งตะกี้โทษครับพอคุณหมอบอกว่าสั่งยาให้พยาบาลเนี่ยผมอยากรู้เหมือนกันครับเขาเล่าลือกันมานานแล้วครับว่าลายมือของหมอนั้นอ่านยากทุกคน จริงหรือไม่ครับ ๆคงไม่อยากจะดูลายมือผมนะ อ่านยากจริง แล้วมีแค่พยาบาลกับเภสัชเท่านั้นที่อ่านออก หมอก็เป็นหนึ่งคนไหมครับที่ลายมืออ่านยาก ผมพยายามอยู่ทำให้มันตัวใหญ่ขึ้นมันจะได้ดูอ่านง่ายขึ้น ไม่ได้เปลี่ยนลายมือนะกูแค่ให้มึงอ่านง่ายขึ้น เดี๋ยววันนี้เรามาดูลายมือคุณหมอดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงลองสั่งจ่ายยาได้ไหมฮะ เอาที่มึงเป็นจริง ๆ เลย กดไหลย้อน อ่ะสมมุติ ได้ไหมครับ ได้นะครับลองดูครับ ธรรมชาตินะครับเขียนธรรมชาติเลย นี่ก็ดูอ่านออกนะ เฮ้ย ไม่ออก โอเค หรือผมให้แก้ปวดไปด้วยพาราเซตามอล เขียนพาราให้ดูหน่อยครับพาราถือว่าสวยแล้ว โอ้ย เนี่ นี่ ย ก็ถือว่าสวยนะ คนนี้สวยหมอคนนี้เขียนสวย หมอแมวเท่กล้องเอากล้องมา อันนี้จริงอันนี้จริง กล้องมาแล้ว แปลว่าคุณหมอเราดูสวยนะ ผมพยายามผมพยายามผมสงสารคนอ่าน ผมพยายาม เดี๋ยวผมจะเขียนพาราเซตามอลที่ส่วนใหญ่เขาเขียนกัน คุณเขียนแบบหมอทั่วไป หมอนี่คือ นี่เห็นไหมผมบอกแล้วคุณเขียนนี้จริง ๆ เห็นไหม มันจะมีตัว P แล้วมีตัว L อันนี้คือรู้กัน อันนี้เขียนชื่อหรือเซ็นนะครับ มันจะมีตัว P แล้วก็บ๊อบแล้วก็ตัว L แล้วก็ทุกคนก็จะรู้กันอันนี้คือพารา โอเค เซตามอล คืออันนี้พยาบาลทุกคนเข้าใจ ใช่ อันนี้ยังไม่ยากถือว่าไม่ยากสำหรับพยาบาลอ๋อ คือถ้าที่สั่งกันบ่อยๆเขาจะรู้ว่าอ๋ออันนี้พาราเซตามอลนะ ซึ่งเราเรียนมาแล้ว อันนี้ ตั้งแต่ตอนที่เรียนยา ใช่หรือถ้าแบบ X เงี้ย
ตัว A ต้องชัดตัว X ต้องคม เคยไหมพาราเซตามอลจบไปเป็นเพนิซิลลินอะไรเงี้ย เขาจะดูบริบทอยู่เหมือนกันว่า อันนี้คือยาคนไข้ปวดอยู่ มันรู้อยู่แล้วแหละ ให้แก้ปวด เขารู้อยู่แล้ว อ๋อ นี่คือลายมือคุณหมอนะครับ เพราะฉะนั้นดูไว้นะฮะ นี่คือพาราเซตามอลแบบมาตรฐาน ทุกคนควรจะเข้าใจกัน นี่คือลายมือ และข้างล่างคือ Air X นะครับ นี่คือ Air X แต่พาราเซตามอลผมเขียนอย่างนี้จริง นี่คือลายมือคุณหมอนะ อันนี้ไม่ได้ปั้นทำภาพลักษณ์นะ ๆ ใช่ อันนี้คือของคุณหมอ แต่ว่า จริงๆ มันก็จะยังยึกยืออยู่เพราะว่าเราก็รีบ อ๋อ เพราะว่ามันต้องดูเคสเยอะ ผลคือรีบจริงๆน่าจะมาจากรีบ ก็จริง เรารีบ เพราะคุณแต่ถ้าคุณตรวจ300 คนนะคุณก็บายแล้ว ก็คือหมอที่เขียนสวยแล้วอ่านออก ก็จะได้รับการเชิดชูบู จากใครครับ จากทุกคนในโรงพยาบาล พยาบาล ใช่ คนจ่ายยา เขาก็จะล่ำลือเลยว่าโอ้คนนี้ลายมือ ลายมือสวย คุณดูสิครับ คุณดูโรงพยาบาลใหญ่มาก แต่คุยเชิดชูคนลายมือสวย คนนี้ลายมือสวย ไหนๆเป็นแนวท้ายละอยากจะฝากถึงน้องๆ หนูๆ ลูกๆ หลานๆรวมถึงพ่อแม่ที่อยากจะส่งลูกเรียนหมอ พูดถึงอาชีพหมอหน่อย อาชีพหมอเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ดูเหมือนมีข้อเสียเยอะจริงๆแล้วถ้ารวมกันเป็นจุดดำจุดเดียวเล็กๆเนี่ยจริงๆข้อดีมันเยอะกว่า แต่เพียงแค่ว่าเราต้องมองมันให้ได้ ถ้ายังอยากมาเรียนผมยังอยากให้ถามใจตัวเองให้ดี เข้าไปศึกษาเข้าไปดูงาน เข้าไปสอบถามไปพูดคุยกับหมอจริง ๆ เพื่อให้รู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบ เพื่อที่จะได้มาเรียนแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็มีประโยชน์กับประชาชนทั่วไป ถ้าจะมีสักคุณสมบัติหนึ่งที่หมอแนะนำว่าเฮ้ยสิ่งนี้เป็นหัวใจเลยของอาชีพเนี้ยมีไหมฮะ ผมว่าควรจะมีความเอมพัตตีเยอะๆเลย ความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์เห็นอกเห็นใจคนอื่น เพราะมันเป็นอาชีพที่ค่อนข้างทำให้กับคนอื่นๆ รายได้ก็จะเป็นส่วนรองลงมา พอหมอพูดมาแล้วหล่อขึ้นเยอะมากนะครับ ขอบคุณครับ นี่แนววันนี้สรุปมากนะคุยกับหมอเนาะแล้วก็ใครเป็นหมออยู่หรือกำลังเรียนอยู่ หรือคุณอาจารย์ไปแล้วโอ้โหเป็นใครก็ตามในวงการนี้พิมพ์มาบอกหน่อยสิเล่าเรื่องของคุณให้ฟังหน่อยสิเดี๋ยวผมอยากไปอ่านในคอมเมนต์ต่อน่าจะมีเรื่องอีกเยอะ เอาหัวข้อง่ายๆ คุณอยู่เวรนานสุด กี่ชั่วโมง เออ หรือคุณเคยเจอเคสอะไรที่โอ้ปวดหัว หรือมีอะไรพิมพ์มาบอกหน่อย เผื่อคนที่เขาเป็นคนไข้อย่างเราเนี่ยเขาก็ไปนั่งอ่านแล้วแบบอ๋อเข้าใจหมอมากขึ้น เอมพัตตีต่อกันและกัน ใช่ใช่ เนอะ ใช่ต่างคน ดี ต่างเห็นมุมที่ต่างกันว่าคนไข้มาเจ็บแบบนี้เป็นยังไง หมอเหนื่อยขนาดนี้เป็นยังไงแล้วคุยกันในคอมเมนต์อย่างเงี้ย สุดท้ายนี้ขอบคุณหมอยูครับ ขอบคุณนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับสถานที่นะครับโรงพยาบาลพระราม 9นะครับแม้คุณหมอจะไม่ได้อยู่ที่นี่นะฮะแต่ว่าใครเจ็บไข้ได้ป่วยนะฮะมาที่นี่ได้โรงพยาบาลพระราม 9 ครับ และก็ Easy Go Go Selection นะครับ2รสชาติใหม่ปลาหมึกผัดไข่เค็มเค็มนำหวานตาม ผมลองแล้วมันอร่อยเอางี้ผมยืนยันมันอร่อยผมกินไป2 กล่องเมื่อกี้อีกรสหนึงคืออะไรนะ ข้าวต้มยำทะเลผัดแห้ง อันนี้มาครบเลยนะครับ เปรี้ยว เค็ม เผ็ด เข้มข้น แล้วก็หอมกลิ่นเครื่องต้มยำด้วย ไม่ใช่แค่สำหรับคุณหมอคุณพยาบาลหรือใครที่ทำงานโรงพยาบาลนะครับสำหรับทุกคนที่อาจจะเร่งรีบมีเวลาน้อยแต่อยากกินอาหารดีๆ ก็อย่าลืม Easy Go Go Selection ข้าวกล่องทองนะ มื้ออร่อยระดับพรีเมียมนะครับวัตถุดิบจากทะเลและไม่ใส่ผงชูรส ราคา 69 บาทนะครับ แล้วก็หาซื้อได้ที่7 e เ e ่ e อทุกสาขาครับ เร็วมาก อร่อยมากมาก นี่คืออะไรคุณใส่สโลแกนให้เขาเหรอ ใช่ดู YouTube แอดบ่อยทุกที แต่นี้ทุกคนต้องอร่อยมากมาก มันก็ปี 2 ปีแล้วนะไอ้ม่วงๆเนี่ยเราต้อง move on แล้วนะครับ ไปทางอื่นนะครับ ไอ้ปังๆนี่ก็เหมือนกัน นานแล้วเหมือนกัน ปังกะละมังสักผ้า หาคำอื่นบ้างนะครับ บ๊ายบายครับ บาย